สวัสดีครับอยู่กับผมวิตเตอร์เลียมแล้วนะครับผมคลิปตอนที่น้ำมันรั่วนะครับผมวันนี้ผมแก้ปัญหาเสร็จแล้วไล่สายไฟเสร็จแล้วนะครับผมไล่สายไฟก็อีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้จะมาสตาร์ทดูนะครับผมอันนี้เป็นปลายโยชินะครับผมลองดูนะครับผมว่าจะติดหรือเปล่านะครับผมไปครับผมไปลองกันเลยครับพี่ครับผมจะได้ทำการสตาร์ทรถแล้วนะครับจงกันเลยครับอย่างนะมันหมุนตะเด่นมันมีสูงกับหมุนนี่แหละเอาโยกมันยังหมุนได้ไม่ต้องเปิดคันนี้ไม่ต้องเปิดคันนี้ก็โอเคครับผมก็ได้ทำการจุดที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเอาน้ำมันมาเทียนทำให้มันติดโอเคครับดูกันประสบความสำเร็จประมาณ 50% นะครับผม
ได้ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จนิดนึงนะครับผมประมาณ 70% นะครับผมสตาร์ทยังไม่นิ่งนะครับผมโอ้เราได้แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำการถอดหัวเทียนแล้วก็เติมใหม่แล้วครับผมแค่นี้ก็มันไล่ยังไม่ได้ 100% นะครับผมนี่นะครับผมได้ทำการติดแล้วนะครับผมนิดนึงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับผมคาติดแบบว่าซ่อมรถเกินไปครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องวิตเตอร์เดียมเลยนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ